สวัสดีครับดิสวัสดีครับดิสวัสดีครับดิสวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้เราพามานั่งชมเรือกองเดอล่าที่เทอร์มินอล21โอ้มีตัวอะไรครับเนี่ยมีหมานี่ครับมีหมามีมะเขือเทศแล้วก็มีคนพายเรือครับนั้นผมมาเหรอนั่งนี่นั่งนี่เฮ้ยหมาครับหมาให้หมาขยิบกระพริบตาได้เปล่าอ้าวเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ